ไอ้เสือน้อยนี้เดิมทีเกือบโดนกำจัดแล้วเพราะว่าแม่เขาจะโดนยิงไปที่ศูนย์อันนี้นะแก๊งแม่เขาอยู่ตัวหน้าทางซ้ายมือนะครับแล้วทีนี้น่าจะรวมพ่อเขาอยู่ด้วยเขาไม่ยิงแม่เพราะว่ามันมีนมตรงเตงใช่ไหมครับเขาก็คิดว่ามีลูกน้อยอยู่แน่เลยเขาเป็นแก๊งหมาจรนะครับเขาเลยยิงยาสลบไปไว้ที่ศูนย์นะครับแต่แม่เขาก็คิดว่าต้องมีลูกอ่อนอยู่แน่ ถ้ายิงแม่ลูกก็คงจะตายเลยออกมาเป็นไอ้เสือตัวนี้นะครับและมีพี่น้องอยู่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่เจอเขาอันนี้นะครับพี่น้องเขาที่ผมเคยถ่ายได้นะครับแต่ส่วนแม่เนี่ยเขาจะแอบนะครับเพราะว่าเขาจะกลัวคนมากอาจจะเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่โดนยิงยาสลบในครั้งนั้นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมาได้นะครับเพราะว่าคนดูเขาห้ามไว้แต่เราก็เอาให้อาหารตามอัตภาพนะครับแต่ขอให้พวกเจ้าจงโชคดี